กับโปรชแนลนะคะเสียงเบาขออภัยค่ะปรับแป๊บนึงกับผมนายแพนด้าครับลืมบอกเลยว่าถ้าเองไม่ดีแล้วว่ามันพอเราสตรีมเปิดแล้วว่าเสียงเราจะเบาบ้างดังบ้างดูแล้วฟองไม่ไงย่ำทัวร์หรอพวกก่อนว่าไอ้พวกชแนลเลยในเรียนมิสเตอร์ป๊อกก็ได้นะลีนาวันนี้เอามาเล่นเกมวูฟวูฟวอนเอาง่ายๆคือหมาป่าอ่านไม่ออกจะแปลได้หมาป่าผู้โดดเดี่ยวแล้วเมื่อไหร่ตัวละครผมจะได้เนี่ยนั่งคอยนานแล้วนะครับชมช่องไปทางเฟซแล้วกูบอกว่าสกายครับไอ้เย็ดเป็ดถอยเดี๋ยวนะขอเล่นเพลงแป๊บนึงแบบนะครับต้องส่งตัวถอยคุณโอเคส่งไปเอางานเล่นนี้ก่อนนะโอเคเอามาเล่นกันเลยค่ะโอ้เราก็เล่นเป็นใครเนี่ยคลิกใช่ค่ะกันมาป่ะใครเปิดเพลงอะไรอยู่อย่างเงี้ยกูเล่นเป็นโนอยู่โอเคตอนนี้ขอเชฟก่อนนะครับเปิดมาเป็นนางเอกได้ข่าวว่าเกมนี้เป็นเกมยูรีนะคะเห็นว่าหมาป่าเป็นผู้หญิงกะได้ข่าวว่าเกมนี้เป็นหมาป่ารักกะก่ายคุณฟองการเกมนี้เป็นหมาป่ารักกะก่ายอะค่ะทำไงดีแล้วก็มีจิ้งจอกรักกะก่ายด้วยคุณฟองคะรู้ป่ะเกมนี้เป็นเกมยูรีแล้วแถมหมาป่ารักจิ้งจอกหมาป่ารักกะก่ายจิ้งจอกรักกะก่ายด้วยนะคะสนใจไหมคะคุณฟองคุณฟองนี่เป็นลืมไปมันเป็นแค่ปากเท่านั้นไปเสร็จแล้วแป้งแถวขอบคุณมากเฮ้ยมาถึงแล้วเจอกระต่ายมาป่าทุกคนยิ้มเข้าไปในบ้านหนูรอประกวดให้แล้วเอาเดินวนเอาเกมไหนเกมนี้เป็นใครเกมที่เราเล่นอยู่ใช่ไหมใช่จอยกูก็ได้ไม่มันเพิ่งแปลมาใหม่มาก่อกันอีกรอบมั้งคะอันนี้ป้ายอะไรนะกีจังยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟอร์กี้เมืองแห่งมิตรภาพของเรากระต่ายกบมืออะไรอ่ะกอยโมจิเหรอไม่มีอะไรหรอกนะคะแล้วมันแปลนานแล้วแปลมันไม่ได้แปลสดๆมันแปลนานแล้วลูกแกเพิ่งมีคนแชร์มาให้เห็นอ่ะโอ้แม่เคยดูพี่ไอโตะไม่ใช่วะของพี่ไอโกภาษาอังกฤษพี่ไอโตะภาษาอังกฤษมันเพิ่งแปลไทยทำไมของกูมันแปลไทยมานานแล้วกูไม่รู้เฮ้เจ้าหมาป่าก็ขยันเกินได้ยังไงเกินวนไงหมู่เมืองที่ทำให้พวกใหญ่ๆกลัวกันหมดเนี่ยออกไปยังไกลๆดีกว่าไงจอขอโทษเอากล้องหันไปดิกูจะดูจิ้งจอกโกนง่ายหมาป่าโกนง่ายเอาไปเขียนว่าป้ายเขียนว่าว่างเปล่าใช่มันงงงักกระต่ายตัวเดียวจิ้งจอกมีเว้ยมีเกมมีจิ้งยูรีเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยไม่รู้เหรอกูก็นึกว่าแบบป่าผู้หญิงคนเดียวถึงป่าผู้หญิงจอก2 เดือนก่อนมาเมื่อแต่ว่าเมื่อไหร่ตัวละครแฟมมันจะได้ไปอยู่ในนั้นสักทีอยู่มาแล้วกำลังหิวจังหิวก็ทำแจกเลยไม่หาอะไรแจกสิขอบคุณที่ทำให้ฉันอุ่นนะคลิกไม่มีไอเทมอะไรแจกบอกลงคือว่าคนดูนี่จะ
รำคาญพวกเราซะมาก ภาพเดิมยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เอาไปคลิกจังหมาป่าชายสวยเอาไม่ใส่เราจะไม่ใส่อะไรออกไปข้างนอกบ้านเราจะเดินออกไปข้างแบบนี้เฮือกแกเมกความง่ายโมเอะอุ้ยเขียวเว้งไปเลยกินไหมอยู่ไปที่ซื้ออาหารอย่างที่นี่ยังตัวละครแบบยังวันทานยังจ้ะจับกูเต้นเลยห้องโอ้ยงกี่แพ้กองพื้นเป็นกระต่ายด้วยเคยเห็นแล้วเคยเล่นมาก่อนแล้วยังไม่มีกูก็ดูแล้วยังดีกว่าไม่มีอะไรจริงกูอยากเองบะหมี่ถ้วยเกี่ยวบะหมี่ราคาสุดเฮ้ยเอาตัวละครอะไรมาอยู่ตั้งนานเลยจะยืมกระเป๋าเงินเอาบะหมี่ถ้วยไปเอาไม่ต้องกลับมาอีกนะมาแล้วขอโทษเดี๋ยวเฮ้ยเจ้าหมาป่าทำไมต้องมาซื้ออาหารที่นี่ตลอดทำไมไม่อดตายไปเลยเธอไม่ต้องกินเธอยังไม่กินใครก่อนนี้ไม่ได้หมายความว่าเธอจะไม่ได้กินใครหรอกสักวันถ้าเธอกินเราแล้วฉันจะจัดการเธอหยุดเธอเองฉันไม่อยากกินใครนะถ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อกินเรางั้นก็กลับไปอยู่ที่เราเลยแกว่าหิมะมันขยมต้องให้ด่าก่อนพูดแบบปกติโอ้ยตอนนี้ไม่มีคนว่าเธอเสียงแม่งคุณเขาจะเข้าใจไหมที่ไหนรอกนะกล่าวที่เธอเรื่องมาที่นี่กล่าวที่เธอเรื่องมาโอ้ยปิดไมค์แม่งเลยเจ๊ไม่มีใครจะยิงเราจากแกนี่ถ้าเธอจะฉันจะไม่ให้อภัยเธอแน่นอนอุ้ยเมื่อกี้กดมือผิดกดปุ่มผิดไปเลยคริกกูไม่สนมึงอยู่แล้วกูไม่รักกระต่ายสีชมพูกูรักสีม่วงคุยเคยเห็นหมูเลยเฮ้ยได้อ้าวอ๋อก็แค่ก้นน้ำระวังนะแบงเดี๋ยวไม่ตายขอโทษครับยังหิวอยู่เลยช่วยด้วยหมาป่าฉันถูกล้อมหนีไปไหนไม่ได้แล้วฉันขอคนที่บุกเข้ามาอยากกินฉันเลยขอร้องอ่ะได้สิฮะจริงเหรอเธอไม่กินฉันเหรอไม่กินหรอกโอ้ขอบคุณพระเจ้าจิ้งจกจิ้งจกง่ายขึ้นมากอ่ะปกติแล้วใช่ไหมลูกแม่ฉันกังวลว่าฉันกังวลว่ากลับบ้านไม่ไหวแล้วไปกูบ้านเธอไม่ได้หรอกฉันก็เลยไม่เป็นไรหรอกขอบคุณมากที่เข้าใจฉันรู้ว่าหมาป่าอาศัยอยู่แถวนี้แต่ไม่นึกว่าจะมาเจอเธอในที่แบบนี้เลยเธออยากกลับบ้านหรือเปล่าฮะเธอหมายความว่าเธอจะช่วยไล่จิ้งจอกให้ฉันเหรอถ้าเธอต้องการว้าวถึงเธอจะเป็นหมาป่าแกก็ใจดีมากขอบคุณนะฉันชื่อโมจิเธออะคลิกเอาล่ะคลิกพาฉันกลับบ้านทีนะจิ้งจอกมันไปหลบอยู่ที่ไหนกันนะฟอกตัวนี้คืออะไรอะฟอกจิ้งจอกไหมน่ารักมึงฟอกอ่านดีกว่าหมาป่าแล้วแกขโมยเยอะฉันจะไม่ลืมแค่จะไม่ลืมแค่ดีหรอป่ะกูมองไม่ชัดไงประเด็นไม่ได้ถึงอะไรเลยเธอไล่หล่อนไปได้จริงๆด้วยขอบคุณนะคลิกไม่มีปัญหาหรอก
ฉันอยากจะตอบแทนเธอมีอะไรพอที่จะทำได้เปล่าไม่หรอกไม่เป็นไรฉันไม่ได้ทำอะไรมีค่าจนถึงต้องตอบแทนกันหรอกนะแต่ฉันเชื่อเธอช่วยฉันไว้ฉันจะไปไหนไม่ได้จนกว่าจะตอบแทนเธอบ้านเธอน่ารักจังฉันชอบเก้าอี้นั่นนะไม่จุดไฟเลยไม่เหงาเหรอ ก็ไม่เชิงงั้นใช่นะเธอดูผอมมากเลยถ้าไม่อ้วนจะบ้างจะไม่อบอุ่นนะไม่มีอาหารอยู่อย่างนี้เลยอ่ะพี่ฉันดูไอ้ลูกบอลที่เขาชูไปตัวฉันจะทำข้าวเย็นให้เธอกินไงอ่ะเธอชอบแกงกะหรี่เปล่าไม่เคยกินมันมาก่อนนะเธอต้องลองของโปรดฉันเลยนะเพราะงั้นฉันอยากทำให้เธอกินอีกอย่างเธอจะได้เก็บไว้กินวันหลังด้วยไม่จำเป็นแบบนั้นก็ได้ฉันอยากทำง่ายๆให้ฉันทำสักอย่างเธอโอเควันคุณเก็บทั้งหมดอยู่ในบ้านฉันไปเอาด้วยกันนะอ้าวก็ตอนนี้อุ้ยผิดปุ่มก็งานพอสมควรแล้วนะคะคลิปนี้โปรชันนี้ขอลาก็ไปก่อนดีกว่าเฮียวเนี่ย9 นาทีเองบายบาย see you again พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมได้ที่ช่องโปรชันแนลและอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ